อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับว่าในการที่คนเราคนนึงเนี่ยจะสามารถเรียนรู้บางอย่างได้ไวมากขึ้นมันไม่ได้มาจากการที่เราอ่านมากขึ้นหรือว่าเขียนมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันมาจากการที่เราสอนให้กับผู้อื่นต่างหากจริงๆผมก็ไม่อยากใช้คำว่าสอนนะเรียกว่าแชร์ดีกว่าเวลาที่เราแชร์บางอย่างที่เรารู้ให้กับผู้อื่นเนี่ยในณขณะนั้นเราก็กำลังทำความเข้าใจความรู้ตรงนั้นเนี่ยมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วยซึ่งถ้าเกิดจะเปรียบเทียบเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยอาจจะลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งที่เขาเรียนเก่งๆก็ได้ครับที่นึกย้อนกลับไปในสมัยมัธยมอ่ะนึกออกไหมครับว่าคนที่เขาเรียนเก่งอันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็มักจะเป็นคนที่เพื่อนๆคอยขอความรู้ใช่ไหมครับแล้วคนนั้นเนี่ยเขาก็จะคอยสอนซ้ำไปซ้ำมาแล้วลองสังเกตดีๆว่าพอเขาสอนไปหลายคนเนี่ยสักพักหนึ่งเขาเริ่มจะไม่ต้องเปิดหนังสือมาอ่านแล้วว่าเขาต้องสอนจุดไหนบ้างเขาเริ่มจะจำได้เขาเริ่มจะเข้าใจหนังสือนั้นมากขึ้นนี่แหละครับคือเคสตัวอย่างของการที่ว่าถ้าเกิดเราแชร์ความรู้บางอย่างที่เรารู้ให้กับคนอื่นซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยแชร์ซ้ำๆแชร์ซ้ำๆน่าจะทำให้เรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เร็วมากขึ้นด้วยก็สำหรับใครที่เมื่อก่อนครับเป็นเด็กติดท็อปห้องแล้วมีคนขอความรู้คุณอยู่ตลอดเวลาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจหลักการนี้เป็นอย่างดีเลยแต่สำหรับคนอื่นแล้วกันครับที่อาจจะยังไม่สามารถเชื่อมโยงกับตัวอย่างข้างต้นได้ผมก็ได้นำมาทั้งหมดหนังสือ3เล่มนะครับที่เขามีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราสอนเนี่ยจะสามารถทำให้เราเก่งขึ้นได้ไวที่สุดแล้วมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับมาเริ่มกันที่หนังสือเล่มแรกกันเลยครับซึ่งก็คือ Ego is the enemy ครับในหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณ Ryan Holiday ซึ่งหลักๆแน่นอนครับหนังสือเล่มนี้ชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของ Ego แต่ว่ามีบทเรียนหนึ่งซึ่งผมชอบมากแล้วมันก็สอดคล้องกับเรื่องของการที่เราครับแชร์บางอย่างให้กับคนทำให้เรานั้นกลายเป็นนักเรียนที่ดีได้มากขึ้นโดยในบทเรียนนี้ครับเขาก็ได้ยกตัวอย่างเป็นระบบการฝึกสอนของนักชกมวยคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าแฟรงค์แชมร็อกซึ่งนักชกมวยคนนี้ครับเมื่อก่อนเขาก็เคยเป็นอดีตนักต่อยนะครับใน UFC ด้วยซึ่งผมก็ไม่ได้รู้ลึกตรงนั้นมากแต่ผมว่ารูปแบบการสอนที่เขาสอนนักเรียนเขาทุกวันนี้ครับน่าสนใจมากหลักการนั้นมันจะถูกเรียกว่าบวกลบเท่ากับหรือว่า plus minus แล้วก็ equal ครับมันเป็น training system หนึ่งของเขาโดยหลักการนี้จะมีความหมายว่าในส่วนของบวกคือการที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าเราอยู่ตลอดเวลาและในส่วนของลบนั่นแสดงว่าในชีวิตของเราครับเราควรจะมีใครสักคนที่เราสามารถแชร์สิ่งที่เราเรียนรู้จากคนที่เก่งเนี่ยไปส่งต่อให้กับพวกเขาได้และเท่ากับครับหรือว่าตัวของ equal ก็คือการที่เราจำเป็นจะต้องมีใครสักคนที่เขามีความสามารถเท่าเทียมกับเราเพื่อที่เขากับเราจะสามารถท้าทายกันและผลักดันกันไปด้านหน้าได้มากขึ้นนี่ก็คือ3 equation หลักๆของระบบการฝึกซ้อมนะครับของทางคุณแฟรงค์แชมร็อกนะฮะก็เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรามี3คนนี้ครับอยู่ในชีวิตเราคนที่เก่งกว่าเราคนที่อาจจะเก่งน้อยกว่าเรานะครับอ่อนกว่าเราและอย่างที่3ครับก็คือคนที่มีความสามารถเท่าเทียมกับเราถ้าเราสามารถมี3คนนี้ในระบบการเรียนรู้ของเราได้ในระบบการเติบโตของเราได้เนี่ยเราจะสามารถกลายเป็นนักเรียนที่ดีคนหนึ่งได้เลยนี่คือ3 equation ที่ผมมองว่าผมชอบมากข้อดีของมันคืออย่างแรกเลยก็คือการที่เรามีคนที่เก่งกว่าเราเนี่ยมันจะคอยช่วยขจัดอีโก้ด้วยนะครับแน่นอนเพราะมันก็มาจากหนังสือเรื่องของ ego is the enemy ใช่ไหมฮะและการที่เรามีคนที่อ่อนกว่าเราแล้วเราจำเป็นต้องคอยสอนเขาเนี่ยนั่นจะทำให้ทุกๆครั้งครับเวลาที่เราเรียนรู้บทเรียนอะไรมาเราจำเป็นจะต้องกลั่นกรองมันออกมาให้ได้จริงๆเราจำเป็นจะต้องเข้าใจมันจริงๆเพื่อที่เราจะสามารถถ่ายทอดความรู้ตรงนั้นต่อให้กับพวกเขาได้นี่คือส่วนที่สำคัญนะครับในส่วนของการถ่ายทอดเพราะเวลาที่เราจำเป็นต้องกลั่นกรองความคิดบางอย่างความสามารถบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ใช่เห็นแค่แบบมันเป็นภาพความสามารถภาพเดียวอะแต่เราจำเป็นจะต้องแบบ deconstruct หรือว่าแยกมันเป็นส่วนเล็กๆเพื่อทำความเข้าใจความสามารถนั้นจริงๆเพื่อที่เราครับจะสามารถส่งต่อมันเนี่ยให้กับผู้อื่นได้และอย่างที่3ครับก็คือการที่เรามีคู่แข่งเนี่ยเราก็จะไม่ขี้เกียจครับเพราะคนคนนั้นเขาจะคอยผลักดันเราตลอดเวลาการมี3คนนี้ในชีวิตครับจะทำให้เรากลายเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยที่สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องก็สำหรับใครถ้าเกิดอยากจะนำหลักการของข้อนี้นะครับไปปรับใช้ก็คือทำตรงตัวเลยครับถ้าเกิดวันนี้คุณอยากจะเป็นนักเขียนที่เก่งขึ้นคุณก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้จากคนที่เขาเก่งกว่าคุณหาทางเข้าใกล้เขาให้ได้ไปเรียนรู้จากเขาให้เยอะแล้วก็พยายามนำความรู้ตรงนั้นเนี่ยไปสอน
ให้กับบางคนครับที่เขาอยากจะเรียนรู้ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่มีอยู่ในชีวิตคุณคนที่เขาอยากจะเรียนจากคุณเนี่ยก็แชร์ลงออนไลน์เลยครับการแชร์ออนไลน์ก็คือการสอนเหมือนกันนั่นแหละครับผมว่าการสอนกับการแชร์ก็มีความใกล้เคียงกันระดับหนึ่งแชร์เทคนิคการเขียนต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยลงไปในโลกออนไลน์ได้เลยแล้วผมเชื่อเลยว่าจะมีผู้คนที่เขาได้รับประโยชน์ตรงนั้นอย่างแน่นอนและเขาอาจจะคอยคอมเมนต์คุณด้วยว่าตรงนี้จริงหรือเปล่าตรงนี้อธิบายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็เป็นการฝึกฝนไปในตัวถูกต้องไหมครับในการสื่อสารทักษะในการถ่ายทอดของคุณจะได้ฝึกตรงนั้นไปด้วยแล้วก็หาใครสักคนครับหาเพื่อนสักคนก็ได้ที่อยากจะร่วมเดินทางไปในเส้นทางของนักเขียนไปพร้อมกับคุณถ้าทุกวันนี้คุณยังไม่มีเพื่อนที่อยู่บนเส้นทางเดียวกันอาจจะลองไปเรียกว่าหาสมาคมที่เขารักเรื่องของการเขียนเหมือนกันก็ได้จริงๆถ้าเกิดเป็นท็อปิกอื่นก็ได้นะครับลองไปอยู่ในกับสังคมที่เขาชอบเรื่องเดียวกันแล้วก็ไปทำความรู้จักกับเขาเยอะๆครับหาคนที่มีเป้าหมายเดียวกับคุณซึ่งผมเชื่อว่ามันมีแน่นอนประเทศไทยก็ใหญ่มากนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนที่หลงใหลในเรื่องเดียวกับคุณอย่างแน่นอนซึ่งตัวผมก็เจอมาแล้วนะครับผมก็ว้าวมากคนที่เขาเก่งกว่าผมอะไรเงี้ยมีเยอะกว่ามากเลยตัวผมจริงๆก็ใช้ช่องทางนี้แหละครับในการที่ผมจะสามารถแชร์ความรู้ได้แชร์ผ่านพอดแคสต์ของทาง The Library แชร์ให้กับเพื่อนของผมที่เขามาขอคำแนะนำบ้างส่วนเรื่องของคู่แข่งของตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังยอมรับว่ายังไม่ชัวร์ว่ามีใครเป็นคู่แข่งหรือเปล่านะครับแบบไม่ค่อยเจอคนที่อยู่จุดเริ่มต้นสตาร์ทเท่ากันเท่าไหร่ส่วนใหญ่คือเขาจะนำหน้าไปไกลแล้วจริงๆก็มีนะจริงๆก็เพื่อนผมนี่แหละครับ accountability partner เขาก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันเราก็คอยผลักดันกันและกันในการโพสต์คลิป YouTube นี้ให้ได้1ครั้งต่ออาทิตย์นะฮะแล้วก็อาจารย์คนที่เขาเก่งกว่าผมเนี่ยโอ้โหก็มีตั้งแต่แน็กศิวกรนะครับโหเก่งมากอายุเท่าผมเองแล้วก็ทางพีละออนผมก็เรียนรู้จาก2คนนี้อยู่เรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเคสสตัดดี้ตัวอย่างว่าเราจะสามารถเก่งขึ้นได้อยู่เรื่อยๆได้ยังไงแล้วก็มาถึงในส่วนที่2นะครับของหนังสืออีกเล่มนึงที่เขาถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องของการแชร์ความรู้ทำให้เราถึงเก่งขึ้นก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ The Diary of a CEO นี่เป็นหนังสือหนึ่งที่ผมเพิ่งไปซื้อมาเลยก่อนหน้านี้ผมไปอังกฤษมาแล้วก็ได้ไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาเขาทำพอดแคสต์เก่งมากเลยนะครับเจ้าของช่องนี้ก็คือสตีเวนบาร์เลตนะครับก็ลองไปเสิร์ชกันได้เขาเป็นอินสปิเรชันแรงบันดาลใจให้กับผมเยอะมากโดยผมได้เอามาอ้างอิงจากกฎข้อที่2ของหนังสือเล่มนี้ซึ่งเขาบอกว่าในการที่เราจะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องอนุญาตตัวเองให้สอนผู้อื่นก่อนซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็ได้นำโค้ดหนึ่งมาโดยโค้ดนี้เขาจะบอกไว้ว่าหากอยากเรียนรู้บางสิ่งให้อ่านเกี่ยวกับสิ่งนั้นหากอยากเข้าใจบางสิ่งให้เขียนเกี่ยวกับสิ่งนั้นแต่หากอยากจะเชี่ยวชาญในบางสิ่งให้สอนเกี่ยวกับสิ่งนั้นครับเพราะเวลาที่เราสอนอย่างที่ผมได้บอกไปในข้อแรกเราจำเป็นจะต้องกลั่นกรองข้อมูลตรงนั้นออกมาให้ตัวเราเนี่ยเข้าใจก่อนและถ้าเกิดเราสามารถเข้าใจมันได้ดีเราก็จะสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้ดีด้วยเช่นกันเขาบอกเลยครับว่าคนไหนนะที่สามารถถ่ายทอดบางอย่างให้เข้าใจง่ายเห็นภาพได้ชัดนั่นคือคนที่เขาเข้าใจในเรื่องนั้นอยู่จริงๆครับแต่ถ้าเกิดเราได้ยินใครบางคนกำลังพูดถึงเรื่องบางอย่างแล้วเขาพูดแบบใช้คำศัพท์ยากๆพูดแบบเวอร์วังฟังแล้วเข้าใจยากเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกก็คือคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องนั้นจริงๆเพราะมีแต่คนที่เขาเข้าใจในท็อปิกนั้นจริงๆครับถึงจะสามารถอธิบายออกมาให้ได้เรียบง่ายที่สุดซึ่งแม้แต่เด็ก10ขวบครับอาจจะยังสามารถเข้าใจได้ด้วยนี่แหละครับคือพลังของการถ่ายทอดบางอย่างให้กับผู้คนเพราะถ้าเกิดเราถ่ายทอดได้นั่นแสดงว่าเรากำลังบังคับตัวเองให้เข้าใจเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยอย่างลึกซึ้งครับและส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้เรื่องของช่อง YouTube ตรงนี้ในการถ่ายทอดบทเรียนต่างๆที่ผมพบเจอในชีวิตด้วยก็จะเห็นว่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยผมก็จำเป็นจะต้องมานั่งเขียนแล้วว่าผมเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมามีสิ่งไหนบ้างที่ผมสามารถกลั่นกรองเป็นบทเรียนหรือว่าบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวผมและผมก็นำมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับหรือว่าได้ดูกันนี่ก็เป็นแนวทางของผมเองแล้วสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะได้รับเลยถ้าหากนำเรียกว่าบทเรียนนี้ไปปรับใช้กันกับเรื่องของการส่งต่อความรู้ให้กับผู้คนเนี่ยคือทุกคนครับจะมีสิ่งหนึ่งก็คือทุกคนจะถูกฝืนบังคับให้ตกตะกอนความคิดของตัวเองอยู่บ่อยครั้งทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเราก็เข้าใจตัวเองค่อนข้างเยอะซึ่งมันก็คือเรื่องดีนะทำให้เราสามารถกลับมากันกรองตัวเองได้ว่าเราคิดยังไงกันแน่ตอนนี้เรารู้สึกยังไงตอนนี้เราเรียนอะไรอยู่นี่ก็เป็นบางอย่างที่ผมว่ามันเป็นข้อดีในตัวของมันเองและโดยเฉพาะถ้าเกิดใครอยากจะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อยากจะส่งต่อความรู้บางอย่างสิ่งที่คุณพบเจอแชร์บทเรียนด็อกิเมนต์ชีวิตตัวเองแล้วแชร์ออกไปเนี่ย
นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจสถานะชีวิตของคุณณปัจจุบันนี้อยู่จริงๆแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเข้าใจทั้งหมดนะครับก็มีหลายครั้งที่ผมก็รู้สึกหลงทางแต่ว่าผมว่าการที่ผมนำสิ่งต่างๆที่ผมคิดสิ่งต่างๆที่ผมรู้สึกมาตกตะกอนเป็นคลิปวิดีโอมาเป็นสคริปต์แล้วมาแชร์เนี่ยมันก็ทำให้ผมเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังพบเจอได้มากขึ้นด้วยเช่นกันและถ้าเกิดหากทุกคนสังเกตเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเราติดตามใครนะครับที่เขาแชร์สิ่งดีๆแชร์เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาเขียนหนังสือเนี่ยครับสตีเฟนบาร์เลตหรือว่า Ego is the Enemy หรือว่าพี่เคนนักคลินหรือว่าทางพี่ละอ้อนนะครับหรือว่าทางแน็กศิวกรคนเหล่านี้ครับเขามักจะแชร์เรื่องราวต่างๆที่เขาพบเจอออกมาใช่ไหมครับในรูปแบบของคอนเทนต์เพราะตัวเขารู้ดีว่าการที่เขาแชร์ความรู้บางอย่างให้กับผู้คนเขาไม่ได้แค่แชร์ความรู้แต่เขากำลังเรียนรู้ไปในตัวด้วยและแน่นอนครับคนเหล่านั้นเขาอยากจะเป็นนักเรียนของชีวิตเขาอยากจะเรียนรู้ไปตลอดเลยเพราะเขารู้ว่าความรู้ในวันนี้เนี่ยมันสามารถเรียกว่า outdated หรือว่าหมดยุคได้เลยถ้าเกิดพรุ่งนี้มาถึงใช่ไหมฮะแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลาเราจำเป็นจะต้องหาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นครับคนเหล่านั้นนะครับเขาเลยแบบเหมือนเป็นหน้าที่ของเขาเลยว่าที่เขาจะต้องแชร์ความรู้แชร์สิ่งใหม่ๆเนี่ยออกมาในทุกอาทิตย์เพราะไม่เช่นนั้นครับถ้าเขาหยุดแชร์นั่นแสดงว่าเขาก็กำลังอาจจะหยุดเรียนรู้เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนสามารถลองนำไปปรับใช้ได้หากคุณอยากจะเก่งขึ้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้ากลับมาเรื่องของการเขียนอาจจะเปิดเพจบางอย่างครับเปิดเพจ Facebook สร้างช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับเรื่องราวการเขียนของคุณและนำเรื่องราวของคุณนั้นมาแชร์ให้กับผู้คนอย่างที่บอกครับข้อดีคือคุณจะได้เรียนรู้และเข้าใจเนื้อหาในสิ่งที่คุณเรียนได้มากขึ้นด้วยและอีกสิ่งหนึ่งครับข้อดีที่ผมมองเห็นก็คือการที่คุณกำลังสร้าง personal branding ของคุณไปในตัวและการที่คุณมี personal branding การที่คุณมีผู้คนที่เขาคอยติดตามเขาคอยรับฟังคุณเนี่ยคุณก็เป็นการสร้างฐานแฟนคลับไปในตัวแล้วเมื่อนั้นครับถ้าเกิดคุณมี personal branding คุณมี influence คุณมีอิทธิพลต่อกลุ่มคนใดกลุ่มคนเนี่ยเมื่อนั้นครับในเรื่องของการงานในเรื่องของการสร้าง impact ต่อสังคมมันก็จะคล้อยตามมาด้วยซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะถ้าเกิดคุณสามารถนำบทเรียนของคุณมาส่งต่อให้กับผู้คนแล้วมันเป็นประโยชน์กับผู้คนจริงๆเมื่อนั้นครับยังไงผมมองว่าคุณจะอยู่ในจุดที่ดีมากๆฮะซึ่งความรู้ตรงนี้เนี่ยมันก็มาจากหนังสือเล่มสุดท้ายที่ผมจะยกมาให้ทุกคนเห็นนะครับก็คือเล่มนี้ Show Your Work ครับของคุณออสติน คลีออนนี่เป็นหนังสือที่ผมชอบมากนะผมอ่านไป2รอบแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องราวการแชร์ผลงานของเราหรือว่าแชร์ process หลังบ้านเราเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยให้ผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ตได้รับรู้เพราะการที่เราทำแบบนั้นนอกจากที่เราจะสามารถสร้างผู้ติดตามสร้าง community ของผู้คนได้แล้วมันก็เช่นเคยครับทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้องานของเราได้มากขึ้นด้วยซึ่งมันจะมีอยู่รูปภาพหนึ่งครับที่ผมชอบมากเลยมันจะเป็นรูปภาพที่สะท้อนให้เห็นว่ารูปแบบการเรียนรู้เนี่ยควรจะเป็นยังไงซึ่งก็คือรูปนี้ฮะก็คือ learn แล้วก็วงกลมเป็น teach ต่อพอเราเรียนรู้บางสิ่งให้เราส่งต่อความรู้นั้นเนี่ยให้กับผู้คนและเหตุผลก็อย่างที่ได้ว่าไปครับว่าความรู้ตรงนั้นอาจจะสามารถเป็นประโยชน์กับผู้คนได้มากขึ้นด้วยผู้คนที่ติดตามเราเขาอาจจะสามารถได้รับแรงบันดาลใจบางอย่างที่ดีๆที่ทำให้เขานั้นอยากจะไปสานฝันของเขาต่อผมมองว่าการที่เราเรียนรู้บางอย่างแล้วนำมาแชร์มันคือการสร้างอิทธิพลในด้านบวกให้กับสังคมในรูปแบบหนึ่งเลยและนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ encourage หรือว่าแนะนำให้หลายคนอาจจะลองทำตามดูครับเพราะว่ามันข้อดีของมันทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าแน่นอนครับสร้าง personal branding ใช่ไหมฮะแล้วเมื่อนั้นถ้าคุณมี personal branding ที่แข็งแรงคุณมี audience ด้านการงานของคุณจะดีไปด้วยแต่เพราะเหตุผลหลักๆมันมาจากการที่คุณกำลังเรียนรู้บางอย่างและนำมาแชร์และสร้างอิทธิพลในด้านบวกให้กับผู้คนนั่นเองครับและถ้าเกิดใครอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราแบบจะเอาอะไรมาแชร์ให้กับผู้คนได้สิ่งหนึ่งครับที่ตั้งแต่ผมศึกษาในโลก YouTube มานะผมดูคลิปมาเยอะมากผมก็เห็นว่าคนที่เขามาแชร์คลิปคนที่เขามาทำวิดีโอเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนที่เขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับท็อปิกนั้นมากที่สุดเช่นเดียวกันคุณอาลีอับดาวเขาก็อาจจะเป็น expert ด้าน productivity ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดแต่ผมก็เชื่อว่าเขาไม่ใช่คนที่ productive มากที่สุดบนโลกใบนี้ผมเชื่อว่ามีคนที่สามารถสร้างผลงานที่ดีได้มากกว่าเขาแต่เขาแค่อาจจะไม่ได้มาสายการ sharing แต่ผมเชื่อว่าผู้คนครับเขาอยากจะติดตามใครบางคนที่เขาสามารถเชื่อมความรู้สึกกับคนนั้นได้คนนั้นไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดแต่คนนั้นเพียงแค่อาจจะต้องเก่งกว่าเขาเพียงแค่9ถึง2ก้าวเพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับเหมือนกับเวลาที่เราขอความรู้จากใครบางคน
คนที่เราขอเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ท็อปสุดในสายงานนั้นใช่ไหมครับเพราะบางทีถ้าเขาเก่งเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะฟังเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะแบบอารมณ์แบบเราคุยกับคนที่เขาเรียนจบปริญญาเอกอันเนี้ยเราก็จะคุยกันคนละภาษาละเพราะเรารู้สึกว่าเขาเก่งเกินไปแต่ถ้าเกิดเราปรึกษากับคนที่เก่งกว่าเราหน่อยนึงแล้วเขาสามารถช่วยเราดึงเราขึ้นมาสักนิดนึงได้เนี่ยโอ้โหอันนั้นเราก็แฮปปี้ละถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่เราสามารถเป็นใครบางคนที่เป็นแบบนั้นได้ให้กับใครสักคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งแล้วครับที่เราจะสามารถทำได้แล้วก็สร้างอิทธิพลในด้านบวกให้กับผู้คนในสังคมนี้ด้วยก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์ของการเรียนรู้ผ่านการสอนผู้อื่นเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วมันก็ยังช่วยในเรื่องของการสร้างแบรนดิ้งให้กับเราได้ด้วยหากเราสอนหรือว่าแชร์ความรู้เนี่ยในโลกออนไลน์แชร์ในแบบเนี่ยแหละครับผ่าน YouTube Facebook IG TikTok อะไรก็แล้วแต่นะฮะผมมองว่ายังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้ด้วยและซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็จะทำแบบนี้ต่อไปผมก็ยังอยากจะกลับมาอัดคลิปอยากจะกลับมาตกตะกอนความคิดของตัวเองอยู่เรื่อยๆเพราะถ้าเกิดผมไม่ทำเนี่ยอีกด้านหนึ่งผมก็คงคิดว่าถ้าเกิดผมไม่กลับมาตกตะกอนความคิดไม่เอาอะไรมาแชร์เลยผมก็เหมือนจะกลับไปใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตซึ่งก็คือการใช้ชีวิตไปวันๆโดยที่ตัวผมเองไม่รู้ตัวซึ่งมันน่ากลัวมากนะครับเอาจริงถ้าเกิดผ่านไปแล้ว 4-5 ปีแล้วแบบผมเพิ่งมารู้ตัวว่าผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบผมกำลังหลงทางมันคงจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากจริงๆเพราะฉะนั้นครับมันแชร์ความรู้แชร์บางสิ่งที่คุณเจอเนี่ยกับผู้อื่นอยู่ให้บ่อยๆนะครับอยู่ตลอดเวลาการทำแบบนั้นจะช่วยให้คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณพบเจอได้มากขึ้นก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มาเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวไว้เราพบเจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย